ใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีและต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้ทางไม่มีสองทางคือมึงจะหนีหรือมึงจะเลือกเผชิญและที่กูมีวันนี้กูเดินตามทางที่กูไม่เลือกจะเดินกูมีโอกาสรับราชการแต่ว่ากูเลือกจะเมินเพราะกูมีทางของกูใครอยากจะเป็นด็อกเตอร์ก็เชิญต่อให้มึงเจ๋งแต่ถ้ามึงเลวมึงก็ไม่มีราคาแล้วไม่ว่าไปที่ไหนกูก็ได้ยินเพลงกูตลอดเวลากูไม่ใช่เบ้ไม่ใช่แท็กซี่ที่พอมึงโบกจะมาแต่กูจะไปข้างหน้าทิ้งคนดูถูกให้ดูกันโลกกันลามันอยู่ที่กูวางแผนว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงมันอยู่ที่กูพิสูจน์แต่มึงก็รู้กูทำได้จริงไหมและกูไม่กลัวและกูไม่สนว่าแม่งจะยากแค่ไหนต้นไม้แม่งมีกี่ต้นทำไมมีคนอยากเป็นกรมป่าไม้เดินต่อไปกูไม่ให้ใครลิขิตถึงแม้ผ่านน้ำหรือผ่านไฟกูขอแค่ไม่ใช่ทางที่ผิดแล้วกูจะบ่นต่อไปเผื่อใครได้ฟังและได้คิดไม่สนแรปอื่นแม่งเพื่ออะไรตรงแรปกูจะแม่งเพื่อชีวิตไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้กูลิขิตไม่เรียนไม่เอาวิชามาว่ากูซื่อบื้อแต่พอกูดังทำเป็นรู้จักทำเป็นมาพูดชื่อกูออกจากงานมานั่งแต่งเพลงมาว่ากูดื้อดึงแล้วมึงจะทำยังไงให้ตายแล้วคนยังเอ่ยถึงชื่อมึงถ้าคำกูมีราคาสมุดปากกาไปเอามาจดที่ยังแบมือขอตังค์หูปากสมั่งไอสัตว์จะทำเป็นสดถึงกูจะบ้าแต่ไม่เคยปล่อยให้พ่อกับแม่กูอดกูมีวันนี้เพราะมีปัญญาและโชคชะตาที่กูกำหนดกูจะสู้จนวันสุดท้ายถึงแม้ในวัยเกษียณกูนี่เรียนมาน้อยกูเรียนแค่พอได้อ่านได้เขียนจากนั้นกูออกมาสู้ขอแค่ได้ทำขอแค่ได้พากได้เพียรยังดีกว่าพวกนักโทษชั้นสูงที่เสียเวลาไปลำไปเรียนกูให้ฟักกับสังคมที่คนแม่งดัดจริตและกูก็ฟักและฟักให้คนที่บอกว่าแม่งไม่เคยทำผิดแต่กูไม่คิดเอาฟังไอ้พวกนั่งฝันพวกได้แต่คิดแต่กูจะยิ้มด้วยความยินดีถ้าเพลงกูฟังและสู้ชีวิตไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้มึงไม่จำเป็นต้องเชื่อกูมึงควรจะเชื่อในตัวมึงเองและกูก็มีความเชื่อของกูและกูก็เลือกเข็นมันในเพลงเป็นแค่นักเลงใหม่ไม่ต้องให้ใครมาโกรธเกรงหน้าที่กูแค่เล่าเรื่องถ้ามึงจะเชื่อก็เรื่องของตัวมึงเองอายุ18กูเป็นแค่พลทหารรักษาพระองค์และพออายุ20กูอยู่อุดรเป็นพระในป่าในดงกูมีความเชื่อว่าคนทำดีมีพระมีผีคุ้มตนต่อให้ใช้ดาบใช้ปืนกี่หากระสุนก็ยังเอากูไม่ลงกูผ่านทั้งหมดในสิ่งที่ลูกผู้ชายแม่งควรจะผ่านและกูก็ห่างทั้งหมดในสิ่งที่ลูกผู้ชายแม่งควรจะห่างต่อให้ที่บ้านมึงมีนิวเคลียร์มึงก็ไม่ควรจะกั่งเพราะกูอาจมีหลายลูกกูแม่มึงโดนลูกหลงจนขาและทางไม่แข็งจริงมึงอย่ามาคุยกับกูถ้ามึงไม่ทำกันบ้านไม่ส่งรายงานมึงอย่ามาคุยกับครูมึงอาจจะงงว่าท่อนท้ายๆมันเกี่ยวอะไรกับเพลงเอาชีวิตกูได้คิดเองมาเสือกอะไรกับกูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม้มีใครมาลีคิดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้กูลิขิต